ลาสดๆเพียบเลยตัวใหญ่ๆแบบนี้ ของแท้นะที่นี่ค่ะปลาทูน่าตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ80 บาทของสดมากอินทรีเล็กนะคะ120ไซส์นี้นี่อินทรีเริ่มต้น150 บาทปลาดาบที่เขาว่าหายากกันโลละ40 บาทนวลจันทร์ทะเลใหญ่มากโลละ80นวลจันทร์ทะเลนะปลาแห้งแข็งเริ่มต้น40 บาทเท่านั้นสละ70 บาทหูมีทั้งตัวใหญ่ใหญ่มาก650กุ้งลายเสือไซส์นี้อันนี้เป็นแหล่งรวบรวมกุ้งแชบ๊วยที่สดที่สุดในประเทศหรือเปล่าเนี่ยโลละ350เท่านั้นปูทะเลถ้าใครมาเที่ยวตราดและอยากได้ของทะเลสดๆแนะนำตลาดนี้เลยค่ะตลาดเทศบาลเมืองตราดตลาดนี้เริ่มขายตั้งแต่ประมาณตี 2นะคะตี 4ของคึกคักของลงเต็มนะคะปลาทูน่าตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ80 บาทโหแน่นๆนะไม่ได้เน่านะสดๆนะคะน้องโฉม120ปลาโอ70 60ก็มีนะคะปลาอินทรีไซส์นี้นะคะ180เท่านั้นปลาสาก100 บาทหางแข็งตัวใหญ่ๆอ้วนๆสดๆแบบนี้50 บาท80 บาทนะคะปลาโอเริ่มต้นแค่60 บาทถูกมากนะคะหอยเชลล์120นะคะส่วนปลาหางเหลืองแค่40 บาทเท่านั้นนะข้างปลาโลละ100อันนี้80ไซส์เล็กลงมาหน่อยข้างปลา80ปลาเก๋าก็80เหรอคะโอ้โหเก๋านะถูกมากเก๋าใหญ่มากนะคะเก๋าอย่างนี้โลเท่าไหร่ล่ะคะป้าโล300นะคะหูกุเลาไม่เคยเห็นกุเลาใหญ่ขนาดนี้มาก่อนยาวเท่าแขนเฮ้ย250กุเลาตัวเท่าแขนนี่น้องใหญ่มากตะคองเหลือง180เท่านั้นโหกับข้าวตำราขายก็250มาตลาดนี้ได้นะคะตลาดนี้ของถูกมากโหกระพงใหญ่ๆอย่างนั้นโลเท่าไหร่ล่ะคะ250 4 โลกว่าใหญ่มาก4 โลกว่านะคะ250ถ้าเป็นไซส์เล็กเล็ก160นะคะมี8 โลโห280ถ้าไซส์8 โล280นะเป็นกระพงทะเลอยากได้กระพงสดๆใหญ่ๆมาซื้อตลาดนี้ได้นะคะอินทรีก็เหมือนกันอินทรีโคตรสดเลยอ่ะดูตาใสมากไซส์นี้150นะอินทรีโหปลาสากร้านนี้ใหญ่มากจริงอย่างนี้เท่าไหร่ล่ะคะ150หูนี่มือโบนะโลละ150ร้านนี้นะคะปลาโอเริ่มต้น80 บาทปลาโอตัวใหญ่ๆที่อยากตกได้มากๆแต่มาดูตลาดเราโคตรถูกเลยอ่ะของถูกมากตลาดนี้ไม่รู้จะพูดยังไงพูดหลายรอบแล้วนี่ของสดมากอินทรีเล็กนะคะ120ไซส์นี้120ปลาอินทรีสดมากปลาสากโลละ100เองค่ะจานละเม็ด160สดๆเลยนะปลาดุกทะเลหายใจอยู่120 บาทคือแบบสดๆมากๆจริงๆทูน่า80ตัวใหญ่ๆนะ80 70ถูกมากเลยนะคะน่าซื้อไปหมดเลยแต่เดี๋ยวเราจะขึ้นเกาะช้างกันนะคะทูน่าโลเท่าไหร่ล่ะคะโลละ75 บาทโอ้นี่อินทรีเริ่มต้น150 บาทอินทรีมีหลายไซส์หลายขนาดแล้วก็สดมากๆเลยนะคะนวลจันทร์ทะเลใหญ่มากโลละ80นวลจันทร์ทะเลนะ
อ้ปลาหางแข็งเริ่มต้น40 บาทเท่านั้น สละ70 บาทหูมีทั้งตัวใหญ่ใหญ่มากตราดนี่เขาอุดมสมบูรณ์จริงๆ12 โลตัวนั้นโอ้โหถือไม่ไหวเลยใช่ป่ะหนักมากน้องโอ้อยากตกเขาตัวเท่านี้ได้จัง 12 โลโลละ70 บาทตัวใหญ่มาก สดมากมาก มากเลยอ่ะ สดมากจริงฮะทูน่าโลละ30อ๋อไส้แตกนิดหน่อยปลาตาโตๆ55 บาทเท่านั้นเรียกว่าอะไรวะโลละ40 75 บาทสีขนอินทรีเล็กโลละ100เท่านั้นน่ากินมากเลยอ่ะน่ากินไปหมดเลยนี่ปลาดาบที่เขาว่าหายากกันโลละ40 บาทสดๆนะคะปลากระบอกสดๆโลละ140เท่านั้นน้องเดตาสวยๆใสๆแบบที่เป็นไข่เป็นจานๆก็มีนะคะแบบนี้จานละ50 บาทเท่านั้นโอ้ปลาตาเดียว100นะคะใช่ไหมปลาตาเดียวปะโอ้อย่างนี้ก็น่าจะ100พอไม่รู้จวดใหญ่นะคะก็กุ้งขาวทะเล80 100กุ้งแชบ๊วยแบบนี้สดๆ400เท่านั้นกุ้งแชบ๊วยสดๆแบบนี้400 บาทเท่านั้นนะโหแล้วก็มีไซส์ต่างๆไล่ลงมา220 200 180 130ก็มีสำหรับไซส์เล็กนะคะหมึกกระดองก็ราคา200ก็มีนะหมึกกระดองเล็กๆกระบาง120กุ้งแชบ๊วยสดๆสวยสวยมากครับ ๆสวยมาก สวยกว่าคนเนี่ยคุณคนโคตรดีโหนี่480นะสวยๆ500นี่คือ15 ตัวโลหูใหญ่มากจริง15 ตัวโล500 บาทโอ้แล้วท่านี้อะคะอันนี้650ขึ้นเรื่อยๆปีใหม่ขึ้นเรื่อยๆครับ650กุ้งลายเสือไซส์นี้นี่สวยมากเลยนะคะโอ้โห450นะคะไซส์นี้สวยมากอันนี้เป็นแหล่งรวบรวมกุ้งแชบ๊วยที่สดที่สุดในประเทศหรือเปล่าเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะกุ้งลายเสือก็สวยๆทั้งนั้นเลยทุกร้านเลยอ่ะสวยแล้วสดมากแล้วก็ถูกมากหู300อันนี้20 ตัว300นะนี่20 ตัวโล20 ตัวโลกุ้งลายเสือราคา380 บาทเท่านั้นโอ้ตลาดนี้ถูกมากนะคะพูดเป็น10 รอบแล้วเนี่ยนานแล้วยังไม่ทั่วตลาดเลยแล้วพ่อค้าแม่ค้าใจดีนะยิ้มแย้มทุกคนเลยนะคะมาเลือกมาซื้อได้จะเหมาอะไรดีเยอะจนเลือกไม่ถูกเลยค่ะโอ้โหจังหวัดตราดที่เขามีของดีจริงๆไม่เสียแรงขับรถมาตั้งไกลนี่ปลาหมึกก็ถูกนะคะโห160 150ก็มีนี่ไม่ใช่เล็กๆนะตัวใหญ่อย่างนี้เลย150นะคะ180 200ไซส์นี้กระดองเล็ก180นะคะหมึกหอมอ๋อนี่หมึกศอก320เท่านั้นนี่หมึกศอกโหหมึกหอมใหญ่มาก320นะไซส์นี้ปูเล็กๆก็มีนะไล่ไซส์ขึ้นมา
ถึงไซส์ใหญ่ปูที่นี่โลเท่าไหร่ล่ะคะ250ไซส์ใหญ่นะคะ ถ้าเป็นเล็กจิ๋ว100 เดียวนะสำหรับไซส์เล็ก100 เดียวเท่านั้นปูทะเลวิ่งไม่แข็งแรงมากโลละ350เท่านั้นปูทะเลน่ากินจังเลยอ่ะโหอันนี้มาใหม่ๆเลยใช่ไหมคะมันไปอีกแล้วโซนจริงๆมันจะแข็งแรงไปไหนเนี่ยปูตัวผู้นะสดมาก350น้องเป็นอยู่นะโล450นะคะแล้วถ้าเป็นต้มแล้วเท่าไหร่โลละ500นะป้าต้มมันน้อยจังหมดโหไข่ปลาลูกใหญ่ๆสดขีดละ180นะคะหอยตัวใหญ่แบบนี้สดโลละ180นะคะ180ตัวใหญ่ขนาดนี้โอ้โหหรือว่าชอบตัวเล็กก็ได้เอาไปลวกจิ้มนะอร่อยสุดโลละ340นะคะเป็นกั้งเนื้อกั้งแช่แข็งเรามาเจอร้านหอยนะคะอย่างนี้โลละ155 บาทไม่หอยสดมากมากระดึบอยู่เลยอ่ะหอยที่เนี่ยตัวใหญ่กว่าที่ชลบุรีนะคะ155 บาทน้องคานอยู่เลยค่ะสดมากเลยหอยนางรมก็ดูงดงามถุงนี้แค่60 บาทเท่านั้นถ้าครึ่งโล120นะคะครึ่งโลแล้วถ้า1โล240หรือจะเป็นหอยนางรมแกะกิโลละ200ตัวใหญ่ๆ160สวยๆเลยปลานิลปลาดุกตัวใหญ่ๆก็มีนะคะสำหรับปลาน้ำจืดมีครบทุกอย่างเลยตลาดนี้มาซื้อของไปทำกับข้าวได้นี่เราได้กุ้งไปตกปลานะคะราคาแค่90 บาทเท่านั้นถูกมาก70ก็มีนะร้านนี้ตลาดอำเภอเมืองตราดนะคะของเยอะตั้งแต่เช้ามาได้ตั้งแต่ตี2ถึง9โมงเช้าเลยนะคะอยากเลือกของสดก่อนใครมาเลยค่ะตี4กำลังดีนะคึกคักมากๆเลยค่ะของน่าซื้อไปหมดทุกอย่างกุ้งก็สดปูก็น่ากินดีม